สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับรายการ Rock You รายการที่จะทำให้คุณเล่นเพลงร็อกได้ในเวลาไม่กี่นาทีนะคะฝ่าย Over Me Super Sub R9 ค่ะวันนี้จะมาเล่นเพลง Come Together ของ The Beatles กันนะคะก็เพลงนี้ D minor อยู่ในคีย์ D minor เราจะเล่นมันจะเป็นริฟเป็นริฟซึ่งไม่ยากเลยมีคอร์ดไม่เยอะก็คอร์ดแรกเนี่ยจะเป็น D minor แต่ว่าเราจะเล่นแทนที่จะเล่นตรงนี้เราจะมาเล่นที่เฟรต10ของสาย4นะคะค่ะอินโทรก็จะมีเท่านี้โน้ตที่ใช้มี D A F แล้วก็ D เทคนิคที่ใช้คือจะมีการสไลด์นี่ค่ะจากเข้าไปสู่ A แล้วก็ D แล้วก็สไลด์จาก D ลงค่ะก็คือจะเล่นอันนี้4ครั้งในตอนช่วงอินโทร1 2 3 4ส่วนท่อนเวิร์สนะคะมันจะมีคอร์ดเพิ่มเติมมาคือคอร์ด A minor แล้วก็เราจะเล่นฟอร์มนี้เพียงแต่ว่าเลื่อนไปเล่นที่เฟรต5เหมือนกันเลยสไลด์ Up B ส่วนท่อนฮุกก็จะมี3คอร์ดมี B 1 2 3แล้วจังหวะที่4ไป Aก็เข้า G 1 2จังหวะที่3ลงมา A แล้วก็หยุด1จังหวะเป็น1 2 3 4 1 2 3 1แล้วก็ค่อยเข้าไปฝึกกันได้ง่ายๆไม่ยากก็วันนี้ Rock You ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกับฝ้ายได้ใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ